พระเจ้าจะนำตัวมาเยี่ยมครั้งนี้อีกครั้งนะครับ เมื่อทำฐานเป็นมิสเตอร์ทีมนะครับแต่ก็มาครั้งที่4นะครับ 태국에 오기 전에는 태국이 그렇게 멀게만 느껴졌는데 자주 오니까 아주 가깝게 생각이 됩니다. เมื่อยังไม่เคยมาประเทศไทยนะครับจะคิดว่าห่างไกลมากนะครับเดี๋ยวมาบ่อยๆหรือก็วันนี้ใกล้มาแล้วนะครับ 왜 그럴까요? เพราะอะไรครับ 사랑하는 성도님들이 계시기 때문에 그럴 것입니다. เพราะว่าสถานที่ที่นั่นมีพี่น้องในพระคริสต์อยู่นะครับ 사랑하는 성도님들을 뵐 때마다 하나님께 감사가 됩니다. ขอบพระเจ้าที่พี่น้องที่จดกันในความรักนะครับ 같은 동일한 믿음을 가지고 동일한 소망을 가지고 동일한 하나님을 섬기기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าเราความหวังเดียวกันและความรักเดียวกันแล้วนะครับ 하나님께서 태국을 축복하셔서 계속 구원받는 역사가 있게 되기를 기도합니다. ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้กับประเทศไทยนะครับไทยเราความรอดจะมาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 이번 전도 집회를 통해서도 지역에서 구원받는 역사가 일어나기를 기도합니다. ก็ให้ได้มีโอกาสจากใครครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ물좀 하나 주시면 이 시간에는 히브리서 말씀을 함께 읽겠습니다. พอวันนี้นะครับเราจะให้เรื่องเปล่งบานที่พระคำฮิบรูนะครับ 히브리서 7장 ฮิบรูบทที่7นะครับ 1절부터 8절 말씀까지를 읽어주시겠습니다. ก็ข้อที่1ถึง8ฮิบรูบทที่7ข้อที่1ถึง8นะครับจะให้ผู้ชายอ่านก่อนแล้วก็ผู้หญิงจะอ่านตามนะครับแล้วก็อ่านด้วยกันนะครับฮิบรูบทที่7ข้อที่1ถึง8นะครับผู้ชายก่อนนะครับเชิญนะครับช่วยอ่านดังๆนะครับทุกคนนะครับเชิญนะครับ ส่วนเมคิเซเดกผู้นี้คือกษัตริย์แห่งเมืองซาเลมเป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุดได้พบอับราฮัมขณะที่อับราฮัมกำลังกลับมาจากการพบกับกษัตริย์ทั้งหลายด้วยศาสนาและได้ส่งอวยพรแก่เพิ่น ผู้หญิงติดตามนะครับบิดามารดาหรือเสื้อวงของท่านบ่มีกล่าวไว้วันต้นและวันปลายแห่งชีวิตของท่านก็บ่มีเหมือนกันแต่เป็นเหมือนพระบุตรของพระเจ้าจึงดำรงอยู่เป็นปุโรหิตสืบไปและบรรดาเสื้อสายของเลวีผู้ซึ่งได้ตำแหน่งปุโรหิตนั้นถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นสืบเสื้อสายมาจากอับราฮัมก็ยังมีกฎบัญญัติสั่งให้หับหนึ่งสุดจากคนละเมืองคือจากพวกพี่น้องกับตนเช่นกันสิ่งที่เพียงพอได้ก็คือผู้น้อยรับพรจากผู้ใหญ่ให้พรขอบคุณมากครับ 창세기 말씀도 한 말씀 더 주시겠습니다. ในบทตูปฐมกาลอีกนะครับปฐมกาล 14장 ปฐมกาลบทที่14นะครับปฐมกาลบทที่14นะครับ 14
시간이 없으니까 18, 19, 20절만 보시겠습니다. พระธรรมกันบทที่14นะครับ 18, 19, 20. 18ถึง20นะครับ18ถึง20จะอ่านพร้อมกันนะครับเชิญนะครับ เมลคีเซเดกผู้เป็นทั้งกษัตริย์ซาเลมและโปรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุดก็นำขนมปังกับเหล้าอุ่นมาให้ แล้วอวยพรท่านกล่าวว่าขอให้อับราฮัมรับพรจากพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงมอบศัตรูทั้งหลายไว้ในมือของท่าน อับราฮัมก็มอบ1 ใน 10จากข้าวของทั้งหมดนั้นถวายแก่กษัตริย์เมลคีเซเดก 네, 오늘 말씀 주제는 멜기세덱의 반차를 따르신 예수님이라는 제목을 정했습니다. พูดถึงเป็นหัวข้อนี้นะครับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิตตามลำดับของเมลคิเซเดกนะครับ 네, 히브리서 7장은 아론의 제사장님보다 더 위대한 그리스도의 제사장님에 대해서 말씀하고 있습니다. พูดถึงฮีบรูบทที่7นะครับพระธรรมฮีบรูนะครับก็กล่าวถึงฐานะปุโรหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าฐานะปุโรหิตของอาโรนนะครับ 이 멜기세덱은 창세기 14장에서 언급되고 난 이후에 다시 나타나지 않습니다. ก็พูดถึงจะเมลคิเซเดกนั้นจะขึ้นมาในบทที่14ของพระธรรมกันนะครับแต่หลังจากนั้นจะไม่มีบันทึกไว้นะครับ 이 멜기세덱은 참으로 흥미로운 사람입니다. ก็พูดถึงเมลคิเซเดกนั้นมีเรื่องน่าสนใจมากนะครับ 그는 왕이었는데 또 제사장이었습니다. เขาเป็นกษัตริย์และปุโรหิตด้วยนะครับ 그는 살렘이라고 하는 왕이었습니다. เขาเป็นกษัตริย์ที่เมืองซาเลมนะครับ 살렘은 평화라는 뜻입니다. คือซาเลมนั้นเป็นสันติสุขนะครับ 멜기세덱은 의의 왕이고 평강의 왕입니다. คือเมลคิเซเดกคำว่าซาเลมหมายถึงสันติภาพนะครับ 그는 아비도 없고 어미도 없고 족보도 없다고 성경은 พูด 말씀하십니다. ถึงไม่มีบิดาและมารดาด้วยและไม่มีพงศ์พานนะครับ 그리고 시작은 날도 없고 생명의 끝도 없다고 말합니다. ไม่มีวันเริ่มต้นนะครับและไม่มีจุดสิ้นสุดของชีวิตด้วยนะครับ 그는 하나님의 아들과 닮아서 항상 제사장으로 있다고 말합니다. ท่านเป็นผู้ที่ใกล้กับพระบุตรของพระเจ้าและดำรงอยู่เป็นปุโรหิตตลอดไปนะครับ 유대인들에게 있어서 이와 같은 이름은 생각해볼 수 없는 이름이었습니다. พูดถึงสำหรับชื่อของเขานั้นนะครับนามของเขานั้นไม่สามารถคิดได้ในสังคมของชาวยิวนะครับ 이스라엘 백성들에게 있어서 아브라함은 이 이스라엘 백성들의 조상의 우두머리라고 생각되었습니다. ก็พูดถึงชาวอิสราเอลนั้นเป็นบรรพบุรุษของเขาเริ่มต้นแรกคือว่าเป็นอับราฮัมนะครับ 그런데 히브리 기자는 아브라함이 멜기세덱을 만났던 것에 대해서 상기시켜주고 있는 แต่ 것입니다. คนที่ผู้บันทึกฮีบรูนะครับก็ให้เขาระลึกถึงเรื่องอับราฮัมกับเมลคิเซเดกนะครับ 멜기세덱과 아브라함과 누가 더 크냐, 누가 더 위대하냐 하는 것입니다. คือว่าพูดถึงว่าใครยิ่งใหญ่กว่านะครับ 너희들이 생각하는 것은 아브라함이라고 생각하는데 คือว่าท่านพวกอิสราเอลนั้นคิดว่าเป็น 너희들이 생각하는 것은 아브라함이라고 เพ 생각하는데 ราะท่านคิดได้แล้วว่าอับราฮัมใหญ่กว่าเมลคิเซเดกนะครับ 그러면 성경에서는 뭐라고 말씀하시느냐? แต่พระคำของพระองค์ว่าอะไรนะครับ 성경은 멜기세덱이 더 위대하다고 พระ 말씀하십니다. คำของพระองค์ว่าเมลคิเซเดกยิ่งใหญ่กว่าอับราฮัมนะครับ 우리가 그걸 어떻게 할 수 เรา 있습니까? รู้ได้ยังไงครับ 두 가지를 생각해 볼 때 เรา 이렇습니다. คิดได้มีสองอย่างนะครับ 히브리서 7장 1절 말씀을 보게 되면 ในฮีบรูบทที่10นะครับ 아브라함은 멜기세덱부터 복비임을 받았다고 말합니다. คืออับราฮัมเมลคิเซเดกอวยพรให้กับอับราฮัมนะครับอับราฮัมเป็นผู้รับนะครับ 생각해 보세요. ก็ลองคิดดูสินะครับ 내가 누구한테 복을 빌어줬으면은 그 사람은 나보다 위대할 수가 없는 것입니다. พูดถึงที่เราเองมีอวยพรให้กับคนนั้นคนนั้นจะยิ่งใหญ่กว่าคนที่ให้อวยพรไม่ได้นะครับ 그래서 성경은 아브라함이 멜기세덱으로부터 복비임을 받은 사람입니다. ก็พูดถึงว่าพระคำบอกว่าอับราฮัมนี่เป็นผู้รับ
ที่อวยพรมาจากเมลกิเซเดกนะครับ 두 번째 히브리서 7장 4절 말씀 보게 되면 คือฮิบรูที่7ก็บอกว่านะครับ 이 아브라함은 노량물 중 10분의 1을 멜기세덱에 바쳤다고 ก็ 말합니다. พูดถึงอับรามถวาย10โลกให้เพื่อเมลกิเซเดกนะครับ 이스라엘 백성이 전에 생각할 수 없었던 것이 또 있습니다. คือว่าคือไม่เคยชนชาติยิวนะไม่เคยคิดเป็นเรื่องนั้นก็มีขึ้นอีกนะครับ 왕이 제사장이 될 수가 없다는 คื 것입니다. อว่ากษัตริย์ไม่สามารถเป็นบุโรหิตได้นะครับ 제사장이 되려면 어느 지파 출신이야 합니까? ก็พูดถึงบุโรหิตนั้นก็ต้องมีตระกูลอะไรบ้างครับ 레위 지파여야 합니다. พวกเลวีนะครับ 그러면 왕이 되려면 어느 지파 출신이야 합니까? ถ้าเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลก็ต้องมีตระกูลอะไรบ้างครับตระกูล 유다 지파에서 나야 됩니다. ยูดาห์นะครับ 그러니까 이스라엘 백성들이 생각할 때에 왕이면서 제사장이라고 하는 것은 제사장으로 경화서 이렇게 일할 수 있다는 것은 생각할 수 없는 것이었어요. คือว่าชาวอิสราเอลจะไม่เคยคิดว่าการเขาเป็นกษัตริย์และบุโรหิตนั้นจะไม่ได้นะครับ 이스라엘 사람들이 생각할 때에 성경적으로 생각할 때에 아주 불가능한 것이었습니다. คือว่าตามที่เป็นพระคำของพระองค์ไม่ได้พูดเป็นเรื่องนี้ต่อไปนะครับ 그런데 멜기세덱은 왕이면서 제사장이었던 것입니다. แต่เมลกิเซเดกนั้นเป็นกษัตริย์และบุโรหิตด้วยนะครับ 멜기세덱이 언제 살았던 사람입니까? คือเขาเป็นดำรงชีวิตของเขาจะอยู่เมื่อไหร่นะครับ 우리가 창세기 말씀을 읽어본 대로 아브라함 시대의 หรือ 사람입니다. ว่าเขาเป็นยุคอับราฮัมที่ชีวิตของเขามีอยู่นะครับ 멜기세덱이 아브라함을 만났을 때 레위는 아브라함 허리에 있었습니다. ก็พูดถึงที่เมลกิเซเดกพบกับเป็นอับราฮัมแล้วนะครับพวกเลวีนี้เป็นอยู่ไหนยังไม่เกิดขึ้นนะครับชีวิตยังไม่มีนะครับ 아브라함의 자손들을 생각해 볼 때 이삭, 야곱, 레위 이와 같이 되는 것입니다. ก็พูดถึงเป็นวงผานของอับราฮัมนั้นเป็นลูกหลานที่อีสานนะครับแล้วก็ยาโคบและเลวีต่างๆที่คิดได้นะครับ 그런데 레위가 제사장 직분을 행했나요? แต่พวกเลวีนี้ตอนนั้นก็เขามีหน้าที่ที่เป็นปุโรหิตทำไหมนะครับ 안 했습니다. ยังไม่เป็นนะครับ 성경에 보면은 레위는 약 430년 후에 애굽에서 탄생했습니다. คือว่าชีวิตของเลวีนั้นอีกอับราฮัมอีก430 ปีนั้นเขาจะขึ้นในชีวิตอยู่ในประเทศอียิปต์นะครับ 430년 후에 레위는 애굽에 있었던 것이죠. ก็พูดถึงจากเลวีนั้นจะหลังจากอับราฮัม430 ปีผ่านมาแล้วเขาจะเกิดขึ้นรอจากแม่นะครับ 그리고 430년 후에 이스라엘 백성이 애굽에서 나왔습니다. และหลังจากอับราฮัม430 ปีแล้วนะครับเขาจะอพยพจากประเทศอียิปต์นะครับ 그리고 첫 번째 제사장이 누구였습니까? และปุโรหิตแรกเป็นผู้ใดนะครับ 레위였나요? พวกเลวีใช่ไหมครับ 아닙니다. ไม่ใช่ครับ 그럼 누구였을까요? ใครนะครับ 아론이었습니다. 아론이었습니다. อารอนนะครับ 아브라함, 이삭, 야곱, 레위 이들은 제사장 일을 행하지 않았습니다. ก็พูดถึงอับราฮัมถึงเลวีนั้นเขาไม่ได้มีทำหน้าที่ในปุโรหิตได้แล้วนะครับ 그런데 이 멜기세덱은 아브라함 전부터 제사장으로 일했다고 말합니다. แต่เมลกิเซเดกกล่าวว่านะครับเขายังอยู่ยุคอับราฮัมก็มีหน้าที่ของปุโรหิตของเขาอยู่นะครับ 레위가 태어나기도 전에 ก็พูดถึงเลวียังไม่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ 그리고 아론이 제사장으로 일하기도 전에 제사장으로 멜기세덱은 일을 했다고 말합니다. ก็พูดถึงอารอนก็ยังไม่มีชีวิตแต่เขามีหน้าที่ที่ปุโรหิตทำอยู่นะครับสำหรับเรื่องเมลกิเซเดกนะครับ 모든 세대가 지나가기 전에 왕이면서 제사장이었던 것입니다. คือว่าเป็นยุคทั่วไปก็มีนะครับแต่เขาก็เป็นกษัตริย์และปุโรหิตด้วยนะครับ 이 레위 반차를 따른 제사장들이 일하기 시작할 때에는 430년 후가 되는 ก็ 것입니다. พูดถึงที่ในสมัยนั้นจะคือเรื่องนี้เกิดขึ้นจากโลกนี้เป็นอีก430 ปีนะครับ 레위 반차를 따른 이 훌륭한
제사장이 있었습니다. ก็พูดถึงที่มีสวนโปรยตามลำดับของเลวีนะครับเริ่มทำหน้าที่ที่ประมาณ430 ปีแล้วนะครับแล้วก็เขาก็เกิดขึ้นที่เป็นโปรยด้วยนะครับ 그런데 더 훌륭한 제사장이 그 전에 있었던 것입니다. แต่โปรยใหญ่กว่านี้เคยมีก่อนมาแล้วนะครับ 그게 누굽니까? ใครนะครับ 멜기세덱이었습니다. คือก็เมลกิเสเดกนะครับ 이 멜기세덱은 왕이면서 제사장 일을 행했던 ก็ 것입니다. มีทำหน้าที่ของเขาเป็นกษัตริย์และโปรยด้วยนะครับ 그는 참으로 훌륭한 이와 같은 일을 했던 것입니다. คือมีทำหน้าที่ของเขาเป็นยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับ 이제 레위 반차와 멜기세덱의 반차를 비교해 보면 좋겠습니다. เราจะเปรียบเทียบกับเป็นบัญชาของเลวีกับเมลกิเสเดกนะครับ 11절 보면은 คือว่าข้อที่ 7장 11 11절, 히브리서 7장 11절 ฮิบรูบทที่7ข้อ11นะครับอ่านด้วยกันนะครับเชิญนะครับกล่าวว่าถ้าฐานะโปรยตามเชื่อใส่เลวีสามารถทำให้สมบูรณ์ได้ที่ไม่จำเป็นต้องมีโปรหิตอีกผู้หนึ่งครับ 레위 계통의 제사 직분이 온전함을 얻었다면 ที่นี่บอกว่าให้พวกเลวีนี้ทำให้ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ 다른 제사장이 필요 있다고 했습니까? 없다고 했습니까? คือว่าจำเป็นที่ปุโรหิตอื่นมีไหมครับ 다른 제사장이 필요 없었다고 ไม่ 말합니다. จำเป็นที่ปุโรหิตอื่นนะครับ 이것은 무엇을 말하는 พูด 것입니까? ถึงอะไรครับ 이것을 우리가 정확하게 알기 위해서는 또 다른 말씀을 봐야 됩니다. ถ้าเราจะเข้าใจแล้วนี่ต้องให้อ่านข้ออีกข้อหนึ่งนะครับ 10장 말씀을 ฮิบรู 보시겠습니다. บทที่10ข้อ9นะครับ 9절. ฮิบรูบทที่10ข้อ9ก็ต้องคำช่วยอันดังได้ไหมครับฮิบรูบทที่10ข้อ9นะครับ ที่10ข้อ9ใช่ไหมครับ ครับผม แล้วพระองค์ตรัสว่าดูเถิดข้าพระองค์มาแล้วโอ้พระเจ้าข้าเพื่อจะกระทำตามน้ำพระทัยพระองค์ทรงยกเลิกระบบเดิมนั้นเสียเพื่อจะทรงสร้างระบบใหม่ 10บทที่10ข้อ9นะครับ ข้อ9ครับ 10장 9절. บทที่10ข้อ9 맞아요? 네. 첫 것을 폐하시는 둘째 것을 세우려 하시리라 하신 말씀대로 เพราะว่าอาจจะปิดไว้เป็นเลขนะครับ 여기 ก็ให้ 7장 ตั้งขึ้นที่ครั้งที่2นะครับ 여기 7장 11절 말씀에서도 เราพูดถึงฮิบรูบทที่7ข้อที่11นะครับ 여기 7장 11절 말씀에서도 하나님께서 첫 것을 폐하시고 둘째 것을 세우시는 모습을 보게 되는 것입니다. ปิดให้เป็นเลขนะครับแต่ขึ้นไว้ที่ครั้งที่2นะครับ 왜냐하면 첫 번째 제사장 직분은 온전하지 못했기 때문에 그런 것입니다. เพราะว่ามีหน้าที่ที่โปรยเลขนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับ 이제 12절 말씀 보면은 ข้อที่12ว่านะครับ 율법은 오직 레위 지파만 제사장 직분을 감당하게 했던 것입니다. ก็พูดถึงในธรรมบัญญัตินั้นพวกเลวีเท่านั้นที่เป็นโปรยได้นะครับ 그러나 멜기세덱의 반차를 따르는 새로운 제사장이 나타났는데 그분이 누굽니까? พูดถึงตามที่ปัญชาของเมลกิเสเดกนั้นเป็นโปรยเป็นผู้ใดนะครับ 바로 예수 그리스도라고 하는 것입니다. พระเยซูคริสต์นะครับ 예수님은 율법에 규정된 레위 지파가 아닌 유다 지파에 속한 제사장이었습니다. พูดถึงที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นตระกูลยูดาห์นะครับแต่โปรยด้วยนะครับ 14절을 보게 되면은 ข้อที่14นะครับ 14절 좀 읽어주세요. มีคนที่ช่วยอ่านได้ไหมครับข้อที่7ข้อ14นะครับ เพราะเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าพระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสืบเชื้อสายมาจากเผ่ายูดาห์และโมเสสก็ไม่เคยกล่าวว่าจะมีโปรหิตมาจากเผ่านั้นเลยครับ 예, 유다 지파는 어느 누구도 제단 일을 할 수가 없었습니다. แท้จริงคือตระกูลยูดาห์นั้นจะเขามีฐานะที่สามารถเป็นโปรยไม่ได้นะครับ 왜냐하면 율법에 유다 지파에서 제사장이 나온다고 말씀한 적이 없기 때문에 เพ 그렇습니다. ราะราชบัญญัตินั้นจะไม่เคยพูดเป็นตระกูลยูดาห์เป็นโปรยได้นะครับ 그럼에도 불구하고 유다 지파에서 멜기세덱과 같은 아주 놀라운 제사장이 나왔던 것입니다. แต่
คำนี้บันทึกว่าไว้ว่าเมลกิเซเดกนั้นเป็นโปรยยิ่งใหญ่นะครับ 특별한 제사장이 세워졌는데 그분이 누굽니까? คือเป็นโปรยที่พิเศษคือเป็นผู้ใดนะครับ 예수 그리스도라고 하는 것입니다. พระเยซูคริสต์นะครับ 16절로 17절을 보게 되면 ข้อที่16กับ17ว่านะครับ 예수님의 제사장 직분은 육체에 속한 계명의 율법을 쫓지 않았다고 말합니다. ที่นี่พูดถึง16ว่านะครับฐานะโปรยของพระเยซูไม่ได้เป็นไปตามกฎบัญชาปัญญาไฟเนื้อหนังนะครับ 오직 무궁한 생명의 능력을 따라 되었기 때문에 성경은 증언하시기를 네가 영원히 멜기세덱의 반차를 따를 것이라고 말씀하십니다. เมื่อตามหน้าที่โปรยของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นมีที่ขึ้นในชีวิตนะครับและตามที่บัญชาของเมลกิเซเดกนะครับ 그래서 예수님은 멜기세덱의 반차를 따라 제사장 직분을 행하실 ก็ 것입니다. พูดถึงพระเยซูคริสต์ตามที่เมลกิเซเดกนะครับ 육신에 속한 제사장 직분은 온전하지 못했습니다. คือว่าฐานะโปรยของเนื้อนั้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับ 그러나 우리 주님은 육체에 속한 계명의 법을 따르지 아니하십니다. แต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้ตามตรงนั้นนะครับ 오직 영원한 생명과 능력을 따라서 되었습니다. พระองค์ทรงเป็นมีชีวิตนิรันดร์และฤทธิ์ที่อำนาจจะแสดงที่นั้นนะครับ 율법은 온전하게 할 수 없습니다. คือว่าพระราชบัญญัตินั้นเป็นให้เราจะเป็นสมบูรณ์ไม่ได้นะครับ 그러나 우리는 더 좋은 소망을 가졌습니다. แต่เรานั้นจะมีความหวังใหญ่กว่านี้ 우리에게 더 좋은 소망이 생겼는데 그것이 무엇입니까? คือว่ามีความหวังใหญ่กว่านี้คืออะไรนะครับ 예수 그리스도로 말미암아 우리가 하나님께 가까이 나갈 수 있게 됐다고 하는 것입니다. เพราะว่าเราจะโดยพระเยซูคริสต์จะแสวงหาพระเจ้าได้นะครับ 7장 23절 말씀을 보면 ในข้อที่23นะครับ 누가 좀 한번 읽어주실까요? มีคนจะช่วยอ่านดังๆได้ไหมครับเชิญนะครับ ปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบตำแหน่งกันหลายคน เพราะความตายขัดขวางไม่ให้เขาปฏิบัติงานได้ตลอดไป 레위기 뒤에 반차를 따른 제사장들은 여러 명이었습니다. พูดถึงที่ตามที่เลวีนั้นจะมีโปรยหลายท่านนะครับ 아론에게로부터 시작이 돼서 자손에게 물려주고 또 자손에게 물려주는 이와 같은 계속적인 일이 있었습니다. ก็ตามที่ของขวัญของอารอนนี้มีหลายท่านนะครับ 그거에 대해서는 출애굽기 40장 말씀에서 정확하게 이야기해주고 있습니다. ที่นี่เรื่องนั้นจะมีบันทึกไว้ในอพยพบทที่ 40นะครับ 13절로 16절 말씀을 나중에 한번 찾아보시면 좋겠습니다. ก็13ถึง16ก็กลับไปที่บ้านจะอ่านต่อนะครับ 그러나 예수님의 제사장직은 히브리서 7장 21절 말씀을 볼 때 홀로 제사장이라고 말씀하십니다. ก็พูดถึงตามที่บทที่7ข้อ21บอกว่าพระองค์ทรงเป็นโปรยเดียวนะครับ 그리고 영원한 제사장이라고 말씀하십니다. ก็โปรยที่ชั่วนิรันดร์นะครับ 그리고 레위 반차를 따르는 제사장들은 다 죽었다고 말씀하십니다. คือว่าตามที่เลวีนั้นจะทุกคนตายหมดแล้วนะครับ 죽음이 그들로 하여금 제사장직을 행하지 못하도록 했던 คือว่า 것이죠. ความตายบังคับให้โปรยต่อเนื่องไม่ได้นะครับ 그러나 25절 말씀 보면 예수 그리스도는 영원히 살아계신다고 말씀하십니다. แต่ข้อที่25ว่าพระเยซูคริสต์ทรงประชุมอยู่เป็นนิจนะครับ 따라서 예수님을 힘입어 하나님께 나아가는 자들은 ผู้ใดที่โดยพึ่งพระเยซูนั้น 예수님의 능력과 보호하심에 대해서 결코 우리는 의심해서는 안 되는 เรา 것입니다. ไม่มีการสงสัยการป้องกันพระเยซูคริสต์และฤทธิ์ของพระองค์นะครับ 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 그분은 항상 살아계셔서 우리를 위하여 간구하시는 분이기 때문에 그렇습니다. พระองค์ทรงประชุมอยู่ตลอดนะครับและเพื่อทรงอธิษฐานทูลขอเพื่อเรานะครับ 27절에 7장 27절을 보게 되면 레위 반차를 따르는 제사장들은 먼저 자기를 위해서 제사를 드려야만 했습니다. ตามที่พวกเลวีนั้นนะครับเขาก็ต้องถวาย
แก่พระเจ้าก่อน 그러나 예수님은 그럴 필요가 없었습니다. แต่พระเยซูไม่จำเป็นเรื่องนี้ 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 레위 반차를 따르는 제사장들은 죄인이었기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพวกเลวีนั้นก็เขาเป็นคนบาปเช่นเดียวกันนะครับ 그러나 예수님은 죄가 없으시다고 성경은 แต่ 말씀하십니다. พระองค์ทรงไม่ได้ทำบาปอะไรเลยนะครับ 이에 대해서 성경은 여러 번의 말씀을 하고 ก็ 계십니다. ในหลายที่จะเล่านี้ไว้แล้วนะครับ 그래서 나는 한 네 가지 말씀만 찾아보기를 ก็ 원합니다. อยากให้สิทธิจะอ่านดูนะครับ 첫째 고린도후서 ทรงบรินบทที่5นะครับทรงบรินบทที่ 5장 ข้อ 21절 ที่21นะครับทรงบรินบทที่5ข้อที่21 누가 좀 읽어주실까요? จะมีคนที่พี่น้องเราจะอ่านภาษาเราได้นะครับก็ช่วยอ่านดังๆหน่อยนะครับภาษาเราก็ได้นะครับภาษาเราทรงบริบทที่5ข้อ21นะครับ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ 하나님이 말씀하시는데 ก็พระเจ้าจะตรัสกับ 죄를 알지도 못하신 이를 우리를 대신하여 죄를 삼으셨다고 말씀하십니다. พูดถึงว่าเขานั้นเขาไม่รู้ความบาปนะครับ 예수님은 죄를 알지도 못하신 분이었습니다. ก็พระเยซูคริสต์จะไม่รู้ว่าความบาปคืออะไรนะครับ 이렇게 완벽하신 분이 제사장으로 일했습니다. ก็พระองค์ทรงเป็นสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ตามหน้าที่โปรยได้ด้วยนะครับ 죄를 알지도 못하신 이와 같은 분이 우리를 위해서 살아계셔서 간구하십니다. ก็พูดถึงพระองค์ทรงไม่ได้รู้ความบาปนะครับแต่เพื่อเราอยู่นะครับ 두 번째는 히브리서 말씀 가서 보시겠습니다. ฮิบรูบทที่4ข้อ15นะครับ 4장 15절 ฮิบรูบทที่4ข้อ15นะครับ 여기는 우리와 똑같이 시험을 받으신 이유되 죄는 없으시니라 이렇게 말씀하십니다. พระองค์ทรงทุกข์ทรมานนะครับเหมือนกับเราทุกประการนะครับแต่พระองค์ทรงไม่มีการประสบจากบาปนะครับ 예수님은 우리들이 겪었던 모든 시험들을 다 겪으신 분입니다. การพระองค์ทรงมีการทดลองเหมือนอย่างมนุษย์ทุกอย่างนะครับทุกประการนะครับ 그럼에도 불구하고 예수님께는 죄가 없으시다고 말씀하십니다. แต่อย่างไรก็ตามนะครับพระองค์ทรงไม่มีบาปเลยนะครับ 그 다음에 세 번째 베드로전서 2장 22절입니다. ก็หนึ่งเปโตรบทที่2ข้อ22นะครับหนึ่งเปโตรบทที่2ข้อ22นะครับ 22절 ข้อที่22นะครับเราว่าพระองค์ทรงไม่ได้ทรงทำบาปและไม่มีคำลบล้วนอยู่ในโอรสของพระองค์ 그는 죄를 범하지 아니하셨다고 말씀하십니다. พระองค์ทรงไม่ได้ทำบาปเลยนะครับ 우리 주님은 이 세상에 계시면서 죄를 범하시지 않았습니다. เมื่อพระองค์ทรงยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ 우리 중에 누구든지 죄를 범하지 않고 지금까지 살았다는 사람이 있습니까? ก็ถ้าเราเป็นมนุษย์นั้นนะครับเราไม่เคยทำบาปก่อนมาแล้วมีคนจะรู้เรื่องนี้ไหม 아니 우리 주위라고 할 것도 없습니다. 이 세상의 모든 사람들을 통틀어서 죄를 범하지 않은 사람이 있을까요? มนุษย์ทุกคนอยู่ในรวมมนุษย์ทุกคนนะครับมีคนที่กล่าวว่าเราไม่มีทำบาปมีไหมครับ 우리 주님은 죄를 범하지 않았다고 성경은 분명하게 휴가해 พระ 주십니다. คัมภีร์ตรัสให้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงยังไม่ได้ทำบาป 그리고 그 입에 거짓도 없으시다고 말씀하십니다. และไม่มีมุสาด้วยนะครับ 요한일서 말씀 보시겠습니다. 네 번째 หนึ่งโยนบทที่3ข้อที่5นะครับ 요한일서 3장 5절 ข้อที่3ข้อ5นะครับหนึ่งโยนบทที่3ข้อ5นะครับ 여기 보면 그가 우리 죄를 없애려고 나타나신 것을 너희가 아니 그에게는 죄가 없느니라 이렇게 말씀하십니다. ทีนี้คือสรุปได้แล้วว่าพระองค์ทรงไม่มีบาปเลยนะครับ 우리 죄를 없애기 위해서 나타나신 그 예수님에게는 죄가 없다고 분명히 말씀하십니다. พ
เพื่อความรักของเรานะครับก็พระองค์ทรงไม่มีบาปเรานะครับ 다시 히브리서 7장 말씀 가서 ยื 보시겠습니다. นกับบทที่70นะครับ 히브리서 7장 28절을 보게 되면 ก็ในข้อที่21ว่า 그들은 약점을 가진 사람들이지만 예수님은 영원히 온전하게 계신 아들이셨습니다. คือพวกโปรยนั้นจะมีออเนนะครับแต่ว่าพระเยซูคริสต์เป็นทรงบุญทรงบุญตลอดนะครับ 그들은 율법으로 세움을 입었습니다. ก็พวกของเขานั้นจะรับการแต่งตั้งตามพระราชบัญญัตินะครับ 그리고 그들은 선하든 악하든 제사장직을 행했습니다. เขาเป็นคนดีหรือไม่ก็ตามเขาตามหน้าที่โปรยได้นะครับ 어떻게 이런 일을 할 수 있었을까요? เขาจะทำได้อย่างไรครับ 율법이 그렇게 세워졌던 것입니다. คือว่าเขาจะตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัตินะครับ 우리는 사무엘상 2장 말씀에서 보게 되면은 ใน1 사무엘บทที่2นะครับ 엘리의 자녀들 홈리와 비누아스를 알 것입니다. คือว่าเรารู้ว่าโฮมนีและปินวัตนะครับเป็นลูกหลานของโปรยเอรีนะครับ 제사장으로 세우면은 아버지가 죽으면 또 그 자손이 제사장으로 세워지고 한다고 출애굽기에 말씀이 있다는 말씀을 드렸습니다. เพราะว่าโปรยนั้นจะตามวงพันธุ์ของเขาทำหน้าที่ตามวงพันธุ์ของเขาไปเรื่อยๆนะครับ 율법에 의해서 엘리의 후손들은 제사장 일을 할 수밖에 เพ 없었습니다. ราะว่าตามพระราชบัญญัตินั้นเป็นพวกเอรีนั้นเป็นทำหน้าที่โปรยได้นะครับ 그들이 그 말씀을 보면 얼마나 악합니까? ก็แท้จริงคือตามที่1 사무엘บทที่2ว่าลูกหลานของเอรีนะครับก็ชั่วช้าจริงๆนะครับ 그럼에도 불구하고 율법이 그들을 그렇게 세워서 일을 하였던 것입니다. ก็ยังไงก็ตามนะครับพระราชบัญญัติตั้งขึ้นให้เป็นตามตระกูลของเขา 그래서 율법이 그들을 제사장으로 그렇게 세웠지만 แต่พระราชบัญญัติตั้งขึ้นให้ตามพระราชนั้นนะครับ 우리 주님은 율법에 의해서 세운 분이 아니었습니다. พระเยซูคริสต์จะไม่ได้ตั้งขึ้นในใต้อำนาจของพระราชบัญญัตินะครับ 그러면 어떻게 이렇게 세움을 입었을까요? ถ้าอย่างนั้นพระองค์ทรงตั้งขึ้นจากอะไรบ้างครับ 히브리서 7장 20절 말씀과 21절, 28절 세 군데를 보게 되면 เราพูดถึงฮีบรูบทที่7นะครับข้อที่20 21ถึง21ว่า 여기 특별히 20절, 21절을 보면 ก็20กับ21ว่านะครับ 또 예수께서 제사장이 되신 것은 맹세 없이 된 것이 아니니 ที่นี่บอกว่าพระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งโดยคำปฏิญาณของพระเจ้านะครับ 21절에서도 그들은 맹세 없이 제사장이 되었을 때 오직 예수는 자기에게 말씀하신 이로 말미암아 맹세로 되신 것이라 คือว่าตามคำปฏิญาณของพระเจ้านะครับ 주께서 맹세하시고 뉘우치지 아니하시리니 네가 영원히 제사장이 영원한 제사장이라 하셨도다. ก็พระองค์ทรงเป็นผู้โรยที่ชั่วนิรันดร์ได้ 28절 말씀에서도 ก็เช่นเดียวกันข้อที่21ด้วยนะครับ 율법은 약점을 가진 사람들을 제사장으로 세웠거니와 율법에 세우신 맹세의 말씀은 영원히 온전하게 되신 아들을 세우셨느니라. ก็คือว่าแต่งตั้งขึ้นเป็นทรงบุญที่ตามหน้าที่โปรยได้สำหรับพระเยซูคริสต์นะครับ 이 말씀을 볼 때에 ก็โดยถามพระคำนี้นั้นนะครับ 예수님이 제사장으로 세움을 입어서 일을 할 수 있었던 것은 ก็พูดถึงพระองค์ทรงตามหน้าที่โปรยได้นั้น 하나님의 맹세에 의해서 세움을 입은 ป 것입니다. ฏิญาณของตามที่ปฏิญาณของพระเจ้านะครับ 율법에 의해서 세워진 것이 ไม่ 아니었습니다. ใช่ว่าอยู่อำนาจของพระราชบัญญัตินะครับ 사람들이 제사장 일을 하는 것은 율법에 의해서 세움을 입었고 คือว่ามนุษย์เรานี่เป็นทำหน้าที่โปรยได้คือโดยพระราชบัญญัตินะครับ 그리고 그 일을 수행할 수밖에 없었습니다. แล้วก็เขาก็ยังมีโอเนที่ว่าเขาทำหน้าที่ต่อเนื่องไปนะครับ 그
그가 악한 일을 하던 선한 일을 하던 간에 할 수밖에 없었습니다. แม้เขานั้นทำดีหรือจะทำไม่ดีก็ตามเขาทำหน้าที่ได้นะครับ 그러나 예수님은 맹세에 의해서 세워지신 제사장이었습니다. ก็พระเยซูทรงเป็นตามปฏิญาณของพระเจ้านะครับแต่งตั้งขึ้นนะครับ 율법에 의해서 세워진 것이 เรา 아니었습니다. ไม่ใช่เป็นตั้งขึ้นในโดยธรรมบัญญัตินะครับ 그래서 예수님은 영원한 제사장이었던 ก็ 것입니다. เลยพระเยซูคริสต์เป็นโปรยที่ชีวิตนิรันดร์นะครับ 시편 말씀도 한번 보실까요? ก็ประตูสดุดีบทที่ 110편 110นะครับและข้อที่4นะครับสดุดี110บทที่110ข้อที่4นะครับ 110편 4절 보시겠습니다. ก็ข้อที่4นะครับ 여호와는 맹세하고 변하지 아니하시리라 이르시기를 너는 멜기세덱의 서열을 따라 영원한 제사장이라 하였도다. ก็ทีนี้ว่ากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแล้วนะครับและจะไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยว่า 멜기세덱의 서열을 따라 영원한 제사장이라고 ก็ 말씀하십니다. พูดถึงโปรยที่ชีวิตนิรันดร์นะครับ 그래서 그리스도의 제사장직을 하나님께서 맹세하심으로 세워진 것입니다. ก็พูดถึงพระเยซูคริสต์จะแต่งตั้งเป็นโปรยนั้นปฏิญาณของโดยปฏิญาณของพระเจ้านะครับ 하나님께서 자신의 맹세하신 이 약속의 신실성으로 인해서 보증이 된 것입니다. คือว่าแต่งตั้งขึ้นและต่อเนื่องได้ที่โดยปฏิญาณของพระเจ้านะครับ 그들은 옛 언약의 조건에 매여 있었지만 แม้มนุษย์นั้นนะครับโปรยของมนุษย์นั้นนะครับอยู่ในผูกมัดกับธรรมบัญญัตินะครับ 주님은 새 언약의 조건에서 일하셨습니다. แต่พระองค์ทรงตามหน้าที่ที่เป็นพันธสัญญาใหม่นะครับ 아브라함 시대에는 멜기세덱을 아무도 충고하지 않았습니다. อยู่ในยุคอับราฮัมนั้นไม่มีคนสนใจเรื่องเมลกิเซเดกนะครับ 히브리인들은 하나님께서 아브라함 시대와 같은 놀라운 그런 사람을 세우셨다는 것을 충고하지 못했습니다. คือว่าแม้หลายคนที่เขาไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ 그러나 예수님께서 오셔서 우리들을 위한 제사장이 되신 것입니다. แต่พระเยซูจะบังเกิดในโลกนี้นะครับเป็นตามหน้าที่ผู้รู้ได้ 이스라엘 백성들에게 있어서 율법으로 볼 때에 예수님이 제사장이 될 수가 없었던 것입니다. ตามพระวจบัญญัติของชาวยิวนั้นพระเยซูคริสต์จะไม่สามารถเป็นผู้รู้ได้นะครับ 왜냐하면 레위 지파에서 태어나지 않았기 때문에 그런 것입니다. เพราะว่าอะไรนะครับพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นตระกูล 그러나 ตระกูล 예수님은 เลวีนะครับ 그러나 예수님은 멜기세덱의 반차를 따르는 더 위대한 제사장이 되었습니다. แต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้รู้ที่ยิ่งใหญ่ตามที่เมลกิเซเดกนะครับ 그리고 영원한 제사장이셨습니다. และผู้รู้ที่ชั่วนิรันดร์ 이것이 우리들에게 큰 특권을 가져다 주셨습니다. นี่คือเป็นให้เรามีสิทธิพิเศษจากเรานะครับรับให้เราสิทธิพิเศษนะครับ 왜냐하면 하나님께서 우리를 예수 그리스도의 반차를 따라 제사장이 되게 하셨기 때문에 그렇습니다. ก็พูดถึงพระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์ตามแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้รู้นะครับ 이것이 얼마나 놀라운 일인지를 우리는 계시록 말씀에서 볼 수가 있습니다. เราพูดถึงเรื่องนั้นที่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับโดยทั้งเข้าใจในพระคัมภีร์นะครับ 요한계시록 1장 말씀을 좀 보실까요? ให้เราเปิดดูวีวนบทที่1นะครับ 1장 5절 6절 วีวนบทที่1นะครับบทที่1บทที่5ถึง6นะครับ 또 충성된 증인으로 죽은 자들 가운데에서 먼저 나시고 땅의 임금들이 머리가 되신 예수 그리스도로 말미암아 은혜와 평강이 너에게 있기를 원하노라. 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 우리를 해방하시고 5절 말씀까지 읽었습니다. ก็พูดถึงที่ข้อที่5นะครับและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้เชื่อผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกนะครับและพระองค์ทรงรับเรา
ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ 6절 말씀 읽으세요. 혹시 ข้อที่ 6 จะอ่านด้วยกันได้ไหมครับข้อที่ 6 นะครับเชิญนะครับ และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นพวกโลหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ขอพระเกียรติและอนุภาพจงมีแด่พระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมน 우리 주님 십자가의 피로 우리 죄에서 해방시키셨다고 พระ 말씀하십니다. องค์ทรงให้เราอิสระจากความบาปของเรานะครับ 예수님이 십자가에 죽으시면서 피 흘리신 그 피를 통해서 우리를 죄에서 해방시켜 주셨습니다. โลหิตของไรลงมาในไม้กางเขนนั้นเราอิสระจากความบาปนะครับ 거기서 끝났다는 무슨 의미가 있겠습니까? ถ้านี่คือให้จบไปตรงนั้นแล้วก็ไม่มีความหมายนะครับ 6절 말씀을 보니까 ข้อที่ 6 นั้นนะครับ 우리를 제사장으로 삼으셨다고 พระองค์ 말씀하십니다. ทรงให้เราเป็นปุโรหิตนะครับ 그래서 이것이 얼마나 놀라운 일인지 모릅니다. คือเพราะว่าเรื่องนี้นั้นจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับ 여기서 몇 가지를 말씀드리기를 원합니다. พูดถึงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นทั้งมันมี4อย่างนะครับ 우리가 정말 제사장입니까? เราเป็นปุโรหิตจริงใช่ไหม 예, 우리는 제사장입니다. และเราก็แน่นอนแล้วว่าเป็นปุโรหิตนะครับ 우리가 제사장이라는 것을 누구도 부인하지 않을 것입니다. ก็ไม่มีใครจะปฏิเสธเรื่องนี้ได้นะครับ 그래서 우리는 여기 베드로서 말씀을 볼 때에 แล้วเมื่อเราจะอ่านดูเปโตร1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 9นะครับ 베드로전서 2장 5절 말씀을 보게 되면 베드로전서 2장 5절 ข้อที่5นะครับ 너희도 산돌같이 신령한 집으로 세워지고 예수 그리스도로 말미암아 하나님이 기쁘시게 받을 신령한 제사를 드릴 거룩한 제사장이 될지니라. ที่นี่ก็ข้อที่5บอกว่านะครับมีคนช่วยอ่านได้ไหมครับ1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 5นะครับและพวกท่านเองเป็น ดังเสนาที่มีชีวิตจงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศแห่งปัญญาเพื่อเป็น เป็น โล โล หิ หิ ต ต บบ ริ ริ สุ สุ ท ท ธิ์ ธิ์ เพื่ เพื่ อ อ ถวาวถาย ย พ พ ระ ระ บู บู ชา ชา ไฟ ไฟ วิ วิ ญ ญ ญา ญา ณ ณอัน อั เป็น น เป็น ที่ ช ช อ อ บบ พ พ ระ ระ ทั ทั ย ย ข ข อ อง ง พ พ ระ ระ เจ้า เจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ 그 다음에 9절 말씀도 한번 읽어주시면 좋겠습니다. ก็ข้อที่ 9 ด้วยนะครับข้อที่ 9 นะครับเชิญครับแต่พวกท่าน แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรโลหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ 5절 말씀에서도 제사장에 대해서 말씀하십니다. ก็พูดถึงข้อที่ 5 ก็เป็นเรื่องปุโรหิตนะครับ 여기 9절 말씀에서도 제사장에 대해서 ก็ 말씀하십니다. เช่นเดียวกันข้อที่ 9 ด้วยนะครับ 그러면 베드로전서 2장 말씀에서 왜 두 번씩이나 제사장에 대해서 이야기를 했을까요? ทำไมที่ใน1 เปโตรบทที่ 2 ก็เป็นเรื่องปุโรหิตนั้นขึ้นมา2 ครั้งนะครับ 5절에서 말씀하고 있는 제사장에 대한 말씀을 보게 되면은 เมื่อเราจะมองดูเป็นข้อที่ 5 นั้น 예배에 관련해서 제사장님 역할을 해야 될 것을 ก็ 말씀하십니다. พูดถึงที่เรื่องนมัสการพระเจ้านั้นนะครับแล้วก็มีหน้าที่ของเราปุโรหิตของเรา 그리고 9절 말씀을 자세히 보게 되면 แล้วก็ข้อที่ 9 นะครับ 이것은 전도와 관련시켜서 말씀하시고 있는 걸 볼 수 อั 있습니다. นนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการประกาศเข้าประเสริฐนะครับ 그리고 그러니까 5절 말씀 문맥을 앞뒤 보게 되면은 예배와 관련되어 있고 ก็พูดถึงข้อที่ 5 นี่ต้องเกี่ยวข้องกับนมัสการนะครับ 9절 말씀 앞뒤 문맥을 보게 되면은 전도와 관련해서 말씀하십니다. ข้อที่ 9 นั้นก็เป็นเรื่องเข้าประเสริฐของพระองค์ครับ 우리 생활 속에서 전도와 예배 이것은 우리 제사장들이 하는 이와 같은 일이 분명한 것입니다. ก็พูดถึงนมัสการและการประกาศนั้นเป็นมีหน้าที่ของปุโรหิตนะครับ 그렇다면 제사장이 할 일이 무엇이 있을까요? ดังนั้นมีหน้าที่ของปุโรหิตนั้นจะอะไรบ้างนะครับ 많이 있습니다만 특별히 나는 4가지를 주로 이야기하기를 ก็ 원합니다. พูดถึงมีหลายอย่างนะครับแต่ว่าพูดถึงวันนี้ข้าพเจ้าให้มี4 อย่างนะครับ 첫
첫째는 예배를 드려야 되는 ก็ 것이고 พูดถึงอย่างแรกคือเราควรจะนมัสการพระเจ้านะครับ 두 번째는 하나님을 섬겨야 되는 것이고 ประการที่สองนี้เราต้องรับใช้พระเจ้านะครับ 세 번째는 전도해야 되는 것이고 ก็ครั้งที่สามนั้นเราก็ต้องประกาศเข้าเกษตรให้แก่ผู้อื่นต่อไปนะครับ 네 번째는 다른 사람들을 위하여 중보 기도를 해야 되는 것입니다. ครั้งที่สี่นั้นนะครับเราจะเพื่ออธิษฐานเพื่อคนอื่นนะครับ 왜 우리가 이와 같은 일을 해야 될까요? ทำไมเราจะทำหน้าที่เรื่องนั้นทำในชีวิตของตัวเอง 예수님께서 제사장으로 계실 때에 그와 같은 일들을 하셨기 때문에 เพ 왔습니다. ราะพระเยซูคริสต์เมื่อเป็นปุโรหิตที่ทำหน้าที่เป็นอย่างนั้นนะ 예수님이 제사장으로서 그와 같은 일을 하셨다면 พระเยซูคริสต์เป็นปุโรหิตและทำหน้าที่เรื่องนั้น 우리도 그와 같은 일을 해야 되는 것입니다. ก็ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน 예수님은 멜기세덱의 반차를 따라서 제사장이 되셨고 คือว่าพระเยซูแต่งตั้งขึ้นโดยเมลกิเซเดกนะครับ 우리는 예수님의 반차를 따라서 제사장이 됐기 때문에 คือว่าเราเป็นปุโรหิตโดยพระเยซูคริสต์นะครับ 예수님이 행하신 그와 같은 이 네 가지 일에 대해서는 우리가 필수적으로 해야 되는 것입니다. ก็เลยชีวิตของเราต้องถามตามพระองค์ทรงแต่งตั้งให้เราเป็นปุโรหิตนะครับสี่อย่าง 구약의 제사장들은 이와 같은 일에 대해서 실패했습니다. ก็ปุโรหิตเดิมตัศนเดิมนั้นจะไม่สำเร็จนะครับ 구약의 제사장들은 그들이 하나님의 말씀을 받아서 성국 백성들에게 전해서 그들로 하여금 그것을 행하도록 했어야 하는데 ก็พูดถึงที่ปุโรหิตตัศนเดิมนั้นมาจากคำตรัสของพระองค์ให้สอนให้กับชาวยิวต่อนะครับ 구약의 제사장들은 자신들도 못했을 뿐만 아니라 백성들에게 그렇게 가르치지도 않았습니다. ก็พูดถึงที่เขามีผิดพลาดสองอย่างนะครับ เขาจะตามหน้าที่ตัวเองก็ไม่ได้และไม่ได้สอนด้วยนะครับ 그들이 구약에서 말씀하시는 이 율법의 규정들을 어겼던 것입니다. เขาจะผิดพลาดที่พระราชบัญญัตินะครับ 그래서 하나님은 첫 것은 폐하시고 둘째 것을 세우시는 모습을 보게 โดย 됩니다. พระองค์ทรงแต่งตั้งแรกที่ให้ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นใหม่ 첫 것은 구약의 제사장들이요. คือว่าครั้งแรกนี่เป็นปุโรหิตของพระศาสนาเดิมนะครับ 둘째 것은 신약의 멜기세덱의 반차를 따르신 예수 그리스도이며 또한 예수 그리스도의 반차를 따라된 우리들의 제사장직의 놀라운 행함인 것입니다. แต่งตั้งขึ้นที่ทรงเป็นพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์แต่งตั้งให้ผู้เชื่อเราพัฒนาใหม่นะครับทำหน้าที่ต่อไป 우리가 이와 같은 제사장직을 잘 수행해야 하는 것입니다. ก็เลยชีวิตของเราต้องถามตามปุโรหิตของแต่งตั้งของพระคริสต์นะครับ 그럴 때 하나님께 영광이 되고 또한 우리에게 영적으로 성장의 과정을 가져올 것입니다. ถ้าเราทำตาม20ประการนั้นนะครับก็อย่างแรกคือพระสิริของพระเจ้านะครับ 감사합니다. ขอบคุณมากครับ